สวัสดีค่ะมาดูซูกุชิที่เหลือในร้านของแม่โอนะคะราคาเริ่มต้นที่10 บาทนะคะอันแรกก็เป็นซาลาเปาจุกเหลืองก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าปกติเนาะราคาโปรโมชั่นนะคะชิ้นละ10 บาทนะคะแล้วก็จะมีชิ้นละ10 บาทต่อมาก็จะเป็นขนมปังหอยราดซอสนะคะก็จะประมาณนี้นะคะมีหลายหน้าเลยนะคะชิ้นละ10 บาทเหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กโดนกัดนะคะมีเป็นมินิบันนะคะมินิบันก็มีหลายสีนะคะมีทั้งสีเหลืองสีชมพูนะคะแล้วก็มีเป็นแพนเค้กแบบนี้นะคะนี่คือชิ้นละ10 บาททั้งหมดเลยแล้วก็จะมีเป็นปังปอนจิ๋วนะคะแบบนี้เลยสีน้ำตาลเนาะชิ้นละ10 บาทนะคะเพชรบันแพนด้านะคะนี่ก็ชิ้นละ10 บาทเหมือนกันนะคะชิ้นละ10 บาทมีหลายแบบเลยนะคะยังไงเข้าไปดูรูปภาพได้ที่ Facebook น้องขุนพลนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเอามารีวิวให้ดูนะคะแล้วก็จะเป็นโดนัทแบบว่าโรยท็อปปิ้งนะคะอันนี้เป็นเฮดบันคูมะนะคะแล้วก็จะเป็นเท้าแมวนะคะก็มีหลายสีเหมือนกันเนาะมีเป็นเค้กเกอร์นะคะหรือขนมคุกกี้นะคะแบบกลมเนาะอันนี้ชิ้นละ10 บาทเมลอนบันแบบมีหน้านะคะหน้าแบ๊วเนาะมีหลายสีเหมือนกันนะคะแล้วก็มินิเมลอนบันนะคะแบบไม่มีหน้านะคะเต้าหู้สีขาวนะคะแบบมีหน้าแล้วก็เป็นมินิแพนเค้กกระต่ายชิ้นใหญ่นะคะอันนี้ก็เหลือชิ้นละ10 บาทแล้วก็จะมีเป็นโดนัทลีลาคุมะนะคะอันนี้ก็ชิ้นละ10 บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสนุปปี้นะคะก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นพวกราคาชิ้นละ10 บาทค่ะสตรอเบอรี่ไซส์เล็กนะคะราคาชิ้นละ18 บาทสีสดมากนะคะเนื้อนุ่มสโลว์ค่ะเป็นซาลาเปานะคะแบบชิ้นละ20เนาะก็จะเป็นหน้าอิโมจินะคะก็มีหลายสีเหมือนกันเนาะเนื้อนุ่มสโลว์นะคะชิ้นละ20 บาทแล้วก็จะเป็นเป็นบันมีเดียมบันด้วยนะคะเดี๋ยวดูไอติมก่อนเนาะเป็นไอติมแท่งโดนกัดนะคะอันนี้ก็ราคาชิ้นละ20 บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นมีเดียมบันนะคะแบบสีเหลืองราคาชิ้นละ20 บาทค่ะค่ะนี่เป็นแบบราคาชิ้นละ25 บาทนะคะก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายสีขาวแดงแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายสีแบบมีหน้าตานะคะราคาชิ้นละ25 บาทค่ะ15 บาทต่อมานะคะก็จะเป็นไอติมรูปสัตว์นะคะก็จะมีกบแล้วก็เป็นลิงเนาะ25 บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นน่องไก่ทอดราคาชิ้นละ25 บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นปังเกียวนะคะ25 บาทค่ะแบบราคาชิ้นละ30 บาทนะคะก็จะมีแบบเดียวคือเป็นไข่ฟูจิลายกระต่ายค่ะเป็นราคาชิ้นละ35 บาท3ชิ้นร้อยนะคะค่ะแบบได้เนาะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะไซส์ใหญ่กว่าชิ้นละ18 บาทนะคะชิ้นประมาณนี้เนาะอันนี้ราคาชิ้นละ18ขอโทษค่ะอันนี้ราคาชิ้นละ35 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นไอติมสีลุ้งนะคะอันนี้ก็ราคาชิ้นละ35 บาทเหมือนกันนะคะชิ้นใหญ่เลยแล้วก็จะเป็นชามข้าวนะคะมี2สีเนาะราคาชิ้นละ35 บาทเหมือนกันนะคะเนื้อดีเนาะนุ่มสโลนะคะต่อมาก็จะเป็นโดรายากินะคะมีสีน้ำตาลด้วยอีกสีหนึ่งนะคะแบบนี้เลยไส้ครีมนะคะ35 บาทค้าแบบได้ก็อย่างอื่นนะคะ3ชิ้น100เนาะแล้วก็จะมีเป็นขนมปังรูปเต่านะคะก็มีหลายสีเหมือนกันนะแล้วก็จะมีเป็นปังเมลอนนะคะปังเมลอนก็มี3สีนะคะสีน้ำตาลสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะเนื้อสโลว์มากเลยเนาะปอนละ35 บาทนะคะแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นกล้วย35 บาทนะคะแล้วก็เป็นครัวซองมีสีฟ้าสีชมพูอันนี้เป็นครัวซองกลมนะคะเป็นสีออกมุกเนาะราคา35 บาท3ชิ้นร้อยนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นขวดนมแพ็กเกจ I Love Squishy นะคะมีสีม่วงสีเดียวและนี้เป็นไอติมก้นหอยนะคะหรือไอติมแหลมเนาะ35 บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีเป็นปังปอนหูดิฟนะคะแบบนี้ราคาชิ้นละ35 บาทค่ะต่อไปเป็นแบบชิ้นละ40 บาทนะคะเป็นของ I Love Squishy ตอนนี้มี3สีเหลืองชมพูแล้วก็สีน้ำตาลนะคะไม่มีบอลเชนเนาะชิ้นละ40 บาทนะคะเป็นช็อตเค้กแบบไซส์เล็กนะคะมินิแล้วก็จะมีเป็นอันนี้45 บาทนะคะเป็นเค้กมาใหม่เป็นเค้กปอนจิ๋วนะคะมีเป็นแพ็กเกจ I Love Squishy เหมือนกันแบบนี้45 บาทมีสายบอลเชนสีทองให้นะคะแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีเหลืองเนาะเนื้อดีนะคะสโลว์มีแพ็กเกจทุกชิ้นนะคะแฮมสเตอร์เล็กนะคะราคาชิ้นละ40 บาทค่ะราคาชิ้นละ65 บาทมีเป็นอุนจิสีกาแล็กซี่นะคะเป็นสีฟ้ากาแล็กซี่แบบนี้นะแล้วก็จะมีเป็นซูชิแซลมอนนะคะราคาชิ้นละ65 บาทไม่มีสายบอลเชนให้นะคะไปเป็นถ้วยคัพเค้กนะคะราคาชิ้นละ80 บาทเนาะอันนี้ก็เนื้อดีสโลว์เหมือนกันนะคะแล้วก็มีเป็นพีชนะคะสีฟ้าราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ
อันนี้เป็นต่อไปเป็นหนูแฮมสเตอร์สีชมพูนะคะราคาชิ้นละ80 บาทเหมือนกันแล้วก็จะเป็นม้ายูนิคอร์นสีม่วงนะคะ80 บาทค่ะแบบชิ้นละ100 บาทนะคะก็จะมีเป็นซาลาเปาหน้าหมีนะคะของซันนี่สกุชชี่มีลายเส้นด้านหลังนะคะราคาชิ้นละ100แล้วก็ก้อนเมฆราคาชิ้นละ100 บาทเหมือนกันนะคะมีไอติมหมีไอติมกล้วยนะคะของซันควีอีแลนด์นะคะอันนี้ก็ชิ้นละ100นะคะไอติมของจิงเจิลเบสนะคะสีชมพู100 บาทค่ะแล้วก็เป็นโดนัทมีสีชมพูสีเดียวนะคะของซันควีอีแลนด์เหมือนกันราคาชิ้นละ100 บาทค่ะเป็นเป็ดนะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะประมาณนี้เนาะราคาชิ้นละ100 บาทนะคะมีแพ็กเกจให้เนาะแล้วก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะสีลุ้งเนาะราคาชิ้นละ110 บาทนะคะอันนี้ก็เนื้อดีสโลเหมือนกันนะคะมีเป็นน่องไก่แบบไม่แท้นะคะมีแพ็กเกจให้ราคาชิ้นละ50 บาทอันนี้เป็นลิงนะคะราคาชิ้นละ140 บาทนะเป็นลิงตาหัวใจนะคะเป็นเห็ดนะคะราคาชิ้นละ120 บาทนะมีสีเดียวนะคะเนื้อสโลเนาะแล้วก็จะเป็นแกะเล็กนะคะเป็นสีลุ้งนะคะ120 บาทอันนี้เป็นเค้ก2ชั้นนะคะราคาเค้ก2ชั้นสตรอเบอรี่150 บาทนะคะชามข้าวนะคะแพ็กเกจไม่ตรงนะของซันควีอีแลนด์นะคะ110 บาทแล้วก็จะมีเป็นไอติมก้นหอยแบบจัมโบ้นะคะชิ้นละ115 บาทค่ะอันนี้ชิ้นยาวมากนะคะนี้เป็นฟันของซันควีอีแลนด์นะคะราคาชิ้นละ130 บาทเนาะอันนี้เป็นเค้กปอนกลมราคาชิ้นละ110 บาทนะคะก็มีหลายสีเนาะบางทีถ้าเกิดของหมดอาจจะได้สีที่ไม่ได้ตรงกับที่สั่งนะคะแล้วก็เป็นอันนี้เป็น Animal Bar นะคะอ่างน้ำของเล่ยๆนะคะมี2สีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะแต่ว่าสีชมพูจะหมดแล้วนะคะราคาชิ้นละ150 บาทนะคะพึ่งน้อยนะคะราคาชิ้นละ150 บาทเหลือสีเหลืองสีเดียวนะคะของวูนะคะมีลายเส้นแล้วก็อันนี้เป็นมัชเมลโล่นะคะเป็นสีฟ้า Galaxy ราคาชิ้นละ140 บาทค่ะต่อไปเป็นบ้านของซันควีของซันนี่สกุชชี่นะคะมี2สีคือชมพูแล้วก็สีฟ้าราคาชิ้นละ160 บาทนะคะแล้วก็จะเป็นปังแตกนะคะของคิบุมีลายเส้นนะคะราคาชิ้นละ150 บาทเหมือนกันเนื้อดีสโลมากนะคะแล้วก็เป็นนาฬิกาสีพาสเทลนะคะราคาชิ้นละ150 บาทค่ะเป็นนกฮูกของซันนี่สกุชชี่มีลายเส้นด้านหลังนะคะตัวละ180 บาทมี2สีนะชมพูกับสีฟ้านะคะเนื้อสโลเหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นขนมเค้ก3ชั้นรูปหัวใจ220 บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นขนมเค้กหัวเป็นรูปหมีนะคะราคาชิ้นละ220 บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีเป็นมัสคอตสีส้มนะคะแบบนี้ตัวใหญ่นะ199 บาทนะคะเนื้อดีสโลนะคะอันนี้ไม่มีลายเส้นเนาะแล้วก็จะมีเป็นเสือนะคะเสือมี2สีเป็นสีลุงแล้วก็สีกาแล็กซี่ตัวละ170 บาทนะคะของจิงเจิลเบสค่ะอันนี้เป็นกวางเรนเดียร์สีกาแล็กซี่นะคะชิ้นละ150 บาทค่ะแล้วก็มีเป็นม้ายูนิคอร์นมาใหม่นะคะมี2แบบนะเป็นแบบสีชมพูสตรอเบอรี่แล้วก็จะเป็นสีลุ้งนะคะราคาชิ้นละ80 บาทเท่ากันนะคะอันนี้เป็นม้า80 บาทแล้วก็จะมีเป็นสตอดิฟช็อกโกแลตนะคะราคาชิ้นละ100 บาทนะคะเนื้อสโลว์มากเลยนะคะแล้วก็จะเป็นเจ้าหญิงของเล่ยๆมีลายเส้นด้านล่างนะคะอันนี้ราคาชิ้นละ160 บาทมีแต่สีม่วงสีเดียวนะคะแล้วก็เป็นขนมคุกกี้นะคะอันนี้ราคาชิ้นละ95 บาทมีลายเส้นด้านหลังนะคะเนื้อสโลว์มากแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะอันนี้เป็นขาไก่กาแล็กซี่ราคาชิ้นละ140 บาทนะคะชิ้นใหญ่เลยนะต่อไปอันนี้เป็นมาใหม่นะคะเป็นหมาใส่แว่นนะคะราคาชิ้นละ150 บาทนะคะสีน้ำตาลช็อกโกแลตแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะชื่อโคโค่นะคะม้ายูนิคอร์นนะคะสีลุ้งตัวใหญ่นะคะเป็นหัวม้ายูนิคอร์น220 บาทนะคะแล้วก็เป็นแกะไม่แท้นะคะราคาชิ้นละ220 บาทอันนี้เป็นไซส์ใหญ่เนาะเป็นปังเมลอนจัมโบ้นะคะไซส์ใหญ่เหมือนกันราคาชิ้นละ160 บาทค่ะ